คุณลองจินตนาการตามผมนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ3 ปีก่อนมีอะไรบางอย่างพุ่งชนโลกของเราพลังงานของมันมหาศาลยิ่งใหญ่กว่าพลังงานที่มนุษย์เราเคยสร้างขึ้นมาได้จากเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดเป็นแสนเท่าแต่มันกลับเงียบสนิทไม่มีใครบนโลกที่เดินอยู่บนถนนรู้ตัวไม่มีแสงสว่างวาบไม่มีเสียงกัมปนาตไม่มีไฟไหม้ลามทุ่งท้องฟ้าดูปกติสุขดีทุกอย่างมีเพียงสิ่งเดียวที่รับรู้การมาถึงของมันคือเซ็นเซอร์ที่ฝังตัวอยู่ลึกดำดิ่งลงไปใต้ก้นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมันกระพริบเตือนขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วก็เงียบไปเป็นเวลาถึง3 ปีเต็มครับที่ข้อมูลชุดนั้นถูกเก็บไว้เป็นปริศนานักฟิสิกส์ต่างเกาหัวด้วยความงุนงงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนกระทั่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัย UMass Amherst ได้ออกมาประกาศทฤษฎีที่อาจจะสั่นสะเทือนวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์ไปตลอดกาลพวกเขากล่าวว่าสิ่งที่เราเห็นในวันนั้นอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่ยืนยันการมีอยู่ของหลุมดำดึกดำบรรพ์ที่กำลังระเบิดตัวเองครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีปริศนาระดับจักรวาลเรื่องราวของการระเบิดที่มองไม่เห็นแต่ทิ้งร่องรอยที่อาจไขความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด3 ข้อของฟิสิกส์ให้กระจ่างเรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นที่จุดเกิดเหตุครับย้อนกลับไปในวันที่13 กุมภาพันธ์ ปี 2023 สถานที่เกิดเหตุไม่ใช่บนบกแต่เป็นใต้ทะเลลึกครับที่นั่นมีโครงการทดลองขนาดใหญ่ชื่อว่า KM3Net ซึ่งตั้งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเจ้าเครื่องนี้ไม่ใช่กล้องโทรทัศน์แบบที่เราคุ้นเคยที่มีเลนส์กระจกส่องขึ้นฟ้าแต่มันคือเครือข่ายของเซ็นเซอร์รับแสงจำนวนนับพันลูกที่ร้อยเรียงกันเป็นสายเหมือนลูกปัดหย่อนลงไปในทะเลลึกเพื่อรอจับสัญญาณของอนุภาคชนิดหนึ่งที่ชื่อว่านิวทริโนคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินชื่อนิวทริโนหรือที่ฉายาว่าอนุภาคผีใช่ไหมครับสาเหตุที่เรียกแบบนั้นเพราะมันเดินทางทะลุผ่านทุกอย่างได้แทบไม่ทำปฏิกิริยากับสสารเลยร่างกายของคุณตอนนี้ก็มีนิวทริโนพุ่งทะลุผ่านเป็นล้านๆตัวโดยที่คุณไม่รู้สึกแต่ KM3Net ถูกออกแบบเพื่อดักจับเจ้าผีตัวนี้โดยเฉพาะและในวันนั้นมันจับปีศาจได้ตัวหนึ่งครับเหตุการณ์นี้ถูกตั้งรหัสว่า KM3-230-213A สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตกตะลึงจนตาค้างไม่ใช่แค่การเจอนิวทริโนแต่คือพลังงานของมันครับนิวทริโนตัวนี้พกพาพลังงานมาในระดับ100 ถึง 220 เพตตาอิเล็กตรอนโวลต์คำว่าเพตตาอาจจะนึกภาพยากผมขอเปรียบเทียบแบบนี้ครับเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นคือ Large Hadron Collider หรือเรียกย่อๆว่า LHC ที่เซิร์นพลังงานสูงสุดที่ LHC ทำได้ยังเป็นแค่เศษเสี้ยวของเจ้าอนุภาคตัวนี้นิวทริโนตัวนี้มีพลังงานสูงกว่า LHC ทำได้เป็นแสนเท่าหรือถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายกว่านั้นมันเหมือนคุณโดนลูกบอลโบว์ลิ่งที่ปามาจากอีกฝั่งของกาแล็กซี่พุ่งเข้าใส่เครื่องตรวจจับด้วยความแม่นยำระดับจับวางคำถามคือใครหรืออะไรเป็นคนป่าลูกบอลลูกนั้นมาตามปกติแล้วเมื่อดาราศาสตร์เจอสัญญาณพลังงานสูงระดับวันสิ้นโลกแบบนี้ขั้นตอนปฏิบัติมาตรฐานคือการหันกล้องโทรทัศน์ทุกตัวบนโลกทั้งกล้องแสงที่ตามองเห็นกล้องรังสี X กล้องรังสีแกมมาไปยังทิศทางเดียวกันนั้นทันทีเพื่อหาต้นต่อเราคาดหวังว่าจะเจออะไรครับปกติพลังงานระดับนี้ต้องมาจากเหตุการณ์วินาศสันตโรครับเช่นดาวฤกษ์ระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาหรือหลุมดำยักษ์กำลังกลืนกินดาวฤกษ์หรือกาแล็กซี่ชนกันมันต้องมีแสงวาบหรือสัญญาณรุนแรงอื่นตามมาแต่ผลปรากฏว่าความเงียบครับท้องฟ้าในทิศทางนั้นว่างเปล่าไม่มีซูเปอร์โนวาไม่มีรังสีแกมมาไม่มีแสงสว่างใดๆทั้งสิ้นมันเหมือนเราได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวข้างหูแต่พอหันไปมองกลับไม่เห็นแม้แต่ควันไฟไม่เห็นปากกระบอกปืนไม่เห็นอะไรเลยนี่คือปริศนาที่นักฟิสิกส์นอนไม่หลับมา3 ปีครับเพราะตามทฤษฎีฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่เรายึดถือกันมาหรือ Standard Model เหตุการณ์นี้เป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นหลุมดำระเบิดตามทฤษฎีเดิมของสตีเฟน ฮอว์กิงหรือที่เรียกว่า Hawking Radiation หลุมดำทั่วไปหรือ Schwarzschild Black Hole เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตมันจะระเหยจนเล็กลงเรื่อยๆและระเบิดออกสิ่งที่มันควรจะปล่อยออกมามากที่สุดคือรังสีแกมมาครับหรือแสงพลังงานสูงถ้ามีนิวทริโนระดับนี้มันต้องมีรังสีแกมมาสาดมาคู่กันจนกล้องต้องตาบอดไปแล้วแต่นี่มีแต่นิวทริโนในงานวิจัยที่เพิ่งตีพิมพ์ถึงกับเขียนไว้ชัดเจนเลยครับว่าถ้าใช้ทฤษฎีหลุมดำแบบเดิมมาอธิบายมันไปกันไม่ได้ครับมันขัดแย้งกับหลักฐานเปรียบเหมือนคดีฆาตกรรมห้องปิดตายครับเรามีศพคือนิวทริโนแต่เราหาอาวุธไม่เจอและกฎฟิสิกส์บอกว่าอาวุธชนิดนี้ต้องมีเสียงดังและมีแสงไฟแต่เรากลับไม่เห็นอะไรเลยแล้วอะไรล่ะที่ฆ่าความเงียบสงัดของอวกาศด้วยกระสุนอนุภาคเพียงนัดเดียว
คำตอบของเรื่องนี้มาจากทีมฟิสิกส์ทฤษฎีของมหาวิทยาลัย UMass Amherst ครับ พวกเขาเสนอว่าตัวการในคดีนี้ไม่ใช่หลุมดำธรรมดาและไม่ใช่ดาวฤกษ์ที่ตายแล้วแต่เป็นสิ่งที่เก่าแก่กว่านั้นลึกลับกว่านั้นครับพวกเขาเสนอทฤษฎีว่านี่คือการระเบิดของหลุมดำดึกดำบรรพ์ Primordial Black Hole หรือ PBH แต่เดี๋ยวก่อนครับมันมีคำขยายความต่อท้ายที่สำคัญมากมันคือหลุมดำดึกดำบรรพ์ชนิดกึ่งสุดขั้วหรือ Quasi Extremal Primordial Black Hole ศัพท์เทคนิคเริ่มมาแล้วครับ อย่าเพิ่งปิดหนีนะครับผมจะแกะให้ฟังทีละคำเพราะมันน่าทึ่งมากคำแรกหลุมดำดึกดำบรรพ์หรือ PBH ปกติเรานึกถึงหลุมดำเราจะนึกถึงฉากในหนัง Interstellar ใช่ไหมครับหลุมดำยักษ์ที่เกิดจากดาวฤกษ์หมดอายุไขแล้วยุบตัวลงแต่หลุมดำดึกดำบรรพ์ไม่ใช่แบบนั้นครับมันไม่ได้เกิดจากดาวตายแต่มันเกิดจากบิ๊กแบงโดยตรงในช่วงวินาทีแรกที่จักรวาลถือกำเนิดจักรวาลของเราหนาแน่นและปั่นป่วนมากบางจุดที่มีความหนาแน่นสูงมากๆมันยุบตัวกลายเป็นหลุมดำทันทีตั้งแต่ยังไม่มีดาวฤกษ์ดวงแรกด้วยซ้ำและเพราะมันเกิดแบบนี้ขนาดของมันจึงหลากหลายมากครับมันอาจจะมีมวลเท่ากับภูเขาทั้งลูกแต่ถูกบีบอัดจนเหลือขนาดเล็กกว่าอะตอมหรือเล็กเท่าโปรตอนทีนี้มาถึงคำสำคัญคำที่2กึ่งสุดขั้วหรือ quasi extremal นี่คือกุญแจที่ไขปริศนาว่าทำไมเราถึงเห็นแต่นิวทริโนแต่ไม่เห็นแสงครับทีมวิจัยเสนอว่าหลุมดำจิ๋วพวกนี้ไม่ได้มีแค่แรงโน้มถ่วงแต่มันมีประจุมืดติดตัวมาด้วยคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าประจุมืดคืออะไรมันเหมือนประจุไฟฟ้าไหมคำตอบคือคล้ายกันครับแต่เป็นประจุของสสารมืดลองจินตนาการว่าหลุมดำนี้เหมือนแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ที่ถูกชาร์จด้วยประจุมืดจนเต็มปรีตามกฎฟิสิกส์ประจุชนิดเดียวกันจะผลักกันใช่ไหมครับในขณะที่แรงโน้มถ่วงพยายามจะบีบให้หลุมดำยุบตัวลงและระเหยหายไปตามกฎฮอว์กิงแต่เจ้าแรงผลักจากประจุมืดข้างในเนี่ยมันพยายามจะดันต้านเอาไว้การต่อสู้กันระหว่างแรงบีบของแรงโน้มถ่วงกับแรงดันของประจุมืดนี่แหละครับทำให้หลุมดำเข้าสู่สภาวะสมดุลที่เรียกว่า quasi extremal หรือกึ่งสุดขั้วผลก็คือมันเหมือนการกดปุ่ม pause หรือหยุดเวลาการตายของหลุมดำไว้ครับแทนที่มันจะระเหยหายไปอย่างรวดเร็วมันกลับเสถียรและมีอายุยืนยาวมาได้ถึง 13,800 ล้านปีจนมาถึงยุคปัจจุบันของเราแต่ไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้าครับในที่สุดวาระสุดท้ายก็มาถึงเมื่อเวลาผ่านไปนานแสนนานหลุมดำค่อยๆสูญเสียมวลไปทีละน้อยจนกระทั่งแรงโน้มถ่วงเริ่มอ่อนแรงลงจนไม่สามารถกักเก็บประจุมืดที่อัดแน่นอยู่ข้างในได้อีกต่อไปวินาทีนั้นแหละครับคือจุดแตกหักมันเกิดกระบวนการที่เรียกว่า Dark Schwinger Effect ชื่อฟังดูเท่มากแต่อธิบายง่ายๆคือประจุมืดที่อั้นมานานมันคายประจุออกมาตูมเดียวระเบิดออกมาอย่างรุนแรงและนี่คือคำตอบว่าทำไมเราไม่เห็นแสงเพราะสิ่งที่มันระเบิดออกมาไม่ใช่อนุภาคแสงของโลกปกติแต่เป็นอนุภาคในเซกเตอร์มืดหรือ Dark Sector Particles เช่นอิเล็กตรอนมืดและเมื่อเจ้าอนุภาคจากโลกมืดพวกนี้มันสลายตัวหรือดีเคเข้าสู่โลกปกติของเราธรรมชาติของมันดันชอบเปลี่ยนร่างเป็นนิวทริโนมากกว่าจะเป็นแสงครับดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีก่อนคือหลุมดำจิ๋วจากยุคบิ๊กแบงตัวหนึ่งที่ลอยเคว้งคว้างมาหมื่นล้านปีจู่ๆก็หมดอายุไขปลดปล่อยประจุมืดออกมากลายเป็นฝูงนิวทริโนพลังงานสูงมหาศาลพุ่งเข้าใส่เครื่องตรวจจับที่ใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโดยไร้ซึ่งแสงสีเสียงใดๆให้กล้องโทรทัศน์เห็นคุณผู้ฟังครับถ้าทฤษฎีนี้ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นจริงซึ่งตอนนี้หลักฐานชี้ไปทางนั้นค่อนข้างมากมันไม่ใช่แค่การค้นพบหลุมดำระเบิดธรรมดานะครับแต่มันคือการค้นพบระดับจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการฟิสิกส์เลยทีเดียวทำไมล่ะครับเพราะมันจะช่วยไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถึง3 เรื่องพร้อมๆกันเรื่องที่1วิญญาณของสตีเฟนฮอว์กิงได้รับการปลดปล่อยเป็นเวลากว่า50 ปีแล้วที่สตีเฟนฮอว์กิงเสนอทฤษฎีว่าหลุมดำต้องระเหยและระเบิดได้หรือ Hawking Radiation แต่แกเสียชีวิตไปแล้วโดยที่ไม่เคยเห็นหลักฐานจริงเพราะมันสังเกตยากมากการค้นพบครั้งนี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ชิ้นแรกที่บอกว่าฮอว์กิงพูดถูกหลุมดำไม่ได้เป็นอมตะมันตายได้และมันระเบิดได้จริงๆนี่คือรางวัลโนเบลที่รอการประทับตาครับเรื่องที่2ไขปริศนาสสารมืดนี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดครับเราตามหาสสารมืดกันมาเป็น100 ปีสร้างเครื่องมือมูลค่ามหาศาลเพื่อดักจับอนุภาคสสารมืดแต่ไม่เคยเจอเลยจนเราเริ่มท้อแต่ทฤษฎีนี้เสนอทางออกที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังว่าเราอาจจะมองผิดที่มาตลอดสสารมืดอาจจะไม่ใช่อนุภาคฝุ่นผงที่ลอยไปมาแต่มันอาจจะเป็นเจ้าหลุมดำดึกดำบรรพ์ที่มีประจุมืดพวกนี้นี่แหละ
ในเปเปอร์วิจัยระบุไว้ชัดเลยครับว่าวัตถุพวกนี้ could constitute all of the observed dark matter หรือแปลว่ามันสามารถเป็นองค์ประกอบทั้งหมดของสสารมืดที่เราตามหาได้เลยลองนึกภาพตามนะครับจักรวาลที่เราเห็นว่าว่างเปล่าจริงๆแล้วอาจจะเต็มไปด้วยลูกกระสุนที่มองไม่เห็นนับล้านล้านลูกที่หนักอึ้งและมีประจุล่องลอยอยู่รอบตัวเราและนั่นคือน้ำหนักที่หายไปของจักรวาลและเรื่องที่ 3 ประตูสู่ฟิสิกส์ยุคใหม่การระเบิดครั้งนี้คือจุดที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ที่อธิบายแรงโน้มถ่วงต้องมาจับมือกับกลศาสตร์ควอนตัมที่อธิบายอนุภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับมันคือสนามทดลองตามธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องควอนตัมกราวิตี้หรือแรงโน้มถ่วงควอนตัมซึ่งเป็นทฤษฎีสุดท้ายที่นักฟิสิกส์ใฝ่ฝันหาฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่าโหนี่เราโชคดีมากเลยนะที่บังเอิญไปเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในรอบล้านปีหรือเปล่าคำตอบจากงานวิจัยคือไม่ครับเราไม่ได้โชคดีขนาดนั้นแต่จักรวาลกำลังเข้าสู่ช่วงฤดูดอกไม้ไฟต่างหากทีมวิจัยได้คำนวณความน่าจะเป็นไว้แล้วครับและผลลัพธ์น่าตกใจมากพวกเขาบอกว่ามีโอกาสสูงกว่า 90% ที่เราจะได้เห็นการระเบิดของหลุมดำแบบนี้อีกครั้งภายในระยะเวลาแค่10 ปีข้างหน้านั่นหมายความว่าเหตุการณ์ KM3net เมื่อปี 2023 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มันคือสัญญาณเตือนแรกที่บอกว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกยุคนี้ว่า Black Hole Archaeology หรือโบราณคดีหลุมดำแต่นี่ไม่ใช่การขุดหาฟอสซิลไดโนเสาร์ในชั้นหินแต่มันคือการขุดค้นฟอสซิลจากบิ๊กแบงที่ยังคงมีชีวิตล่องหนอยู่รอบตัวเราและกำลังทยอยระเบิดตัวเองให้เราเห็นทีละลูก2ลูกเหมือนแคปซูลการเวลาที่ถูกตั้งเวลาไว้เมื่อ 13,800 ล้านปีก่อนให้มาเปิดออกในยุคของเราพอดีจากนี้ไปท้องฟ้าที่ดูเงียบสงบในสายตาของคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเพราะภายใต้ความมืดมิดนั้นอาจจะมีระเบิดเวลาจากจุดกำเนิดจักรวาลกำลังนับถอยหลังติ๊กติ๊กติ๊กรอวันที่พวกมันจะกรีดร้องออกมาเป็นครั้งสุดท้ายและเล่าความลับของจักรวาลให้เราฟังสำหรับวันนี้เรื่องราวของหลุมดำดึกดำบรรพ์และการระเบิดปริศนาคงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครับแต่ผมเชื่อว่าการค้นพบนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับขอบคุณที่ติดตามฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ